วิถีสุภาพบุรุษ Gentleman Profile เรนหรือจองจีฮุนจองจีฮุนเกิดเมื่อวันที่ 25 มิถุนายน ปี คศ 1982 จองจีฮุนมีชื่อในการแสดงว่าพีในภาษาเกาหลีนั้นแปลว่าฝนทำให้เขารู้จักกันในนามนักร้องนักเต้นว่าเรนชีวิตวัยเด็กของจองจีฮุนค่อนข้างแตกต่างจากเด็กเกาหลีทั่วๆไปพ่อก็ทิ้งเขาและน้องสาวไว้ในสถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้าตามลำพังแม้เขาจะเติบโตขึ้นมาจากสถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้าแต่เขาก็ไม่เคยท้อกับสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตเรนรักและสนใจในการเต้นตั้งแต่สมัยมัธยมและได้รวบรวมทีมเต้นเข้าการแข่งขันโดยไม่ได้หวังรางวัลทั้งที่รอตเต้เวิลด์จัมชือและโซต่างยืนยันความสามารถของเขาได้เป็นอย่างดีเรนเริ่มเข้าวงการด้วยการเป็นนักเต้นในค่ายเพลง JYP Entertainment ในปี 2000 เขาได้เป็นนักเต้นตัวหลักให้เต้นกับนักร้องสาวชื่อดังเกาหลีอย่างปักจียุนในปี 2001 เขาได้กลายมาเป็นนักเต้นหลักให้กับปักจินยังนักร้องและเจ้าของค่ายเพลง JYP Entertainmentรางวัล New Actor Award และรางวัล Best Couple Award ได้ร่วมกับกยองฮึมจินจากงานประกาศรางวัลของทางโทรทัศน์ KBS กระแสความแรงของซังดู Let's Go to School ยังไม่จางหายอัลบั้มเพลงชุดแรกต่อมาของเรนที่ใช้ชื่ออัลบั้มว่า Rain Volume 2 ก็ออกวางจำหน่ายตามมาติดๆในวันที่ 16 ตุลาคม ปี 2003ส่งผลให้แฟนเพลง Run Away from the Sun ขึ้นชาร์ตเพลงอันดับที่ 1 ของเกาหลียาวนานถึง 3 สัปดาห์ซ้อนโดยมียอดขายถึง 100,000 อัลบั้มภายในเวลาสัปดาห์เดียวปี 2004 เรนมีผลงานละครเรื่องใหม่ Full House สะดุดรักที่พักใจร่วมกับการ์ตูนยอดฮิตของเกาหลีมาขึ้นจอแก้วเป็นครั้งแรกผลปรากฏว่าละครเรื่องนี้มีเรตติ้งสูงสุดในรอบปีทำให้เรนคว้ารางวัล KBS Acting Award ไปครองไปถึง 3 รางวัลซ้อนนั่นคือ Popularity Award Excellence Award และ Best Couple Award กับซองเฮเคียวนับเป็นการพิสูจน์ความโด่งดังของเรนว่าเป็นศิลปินตัวจริงที่หาจับตัวได้ยากในช่วงปลายปีเรนมีผลงานอัลบั้มที่ 3 It's Raining ออกวางจำหน่ายวันที่ 12 ตุลาคมโดยส่ง 2 เพลงฮิต It's Raining และ I Do ฮิตติดชาร์ตไปทั่วเอเชียปี 2005 เรนมีผลงานละครใหม่ I Love to Kill แค้นเพื่อรักเล่นคู่กับชินมินอาซึ่งละครเรื่องนี้เรนได้พลิกบทมาเป็นนักมวยที่พลิกผันมาเป็นบอดี้การ์ดเพื่อแก้แค้นให้กับพี่ชายของเขาและละครเรื่องนี้ก็ได้รับความนิยมไปทั่วประเทศที่เข้าฉายไม่เว้นแม้แต่ประเทศไทยและในช่วงปี 2006 เรนได้เปิดตัวอัลบั้มเพลงชุดที่ 4 ของเขาชื่อ It's Raining ซึ่งส่งซิงเกิลแรกอย่าง I'm Coming ที่มาพร้อมกับทรงผมสั้นและท่าเต้นที่ร้อนแรงกว่าเดิมด้วยเหตุนี้นิตยสารไทม์จึงจัดอันดับให้เขาเป็น1 ใน 100
ผู้ทรงอิทธิพลทั่วโลกของปี 2006 นับเป็นหนึ่งในชาวเอเชียเพียง 2 คนนอกจากอังลีผู้กำกับชาวไต้หวันจากเรื่อง Brokeback Mountain Time ขนานนามเรนว่า The Magic Feet from Korea พร้อมกันนี้เรนได้เปิดตัวผลงานภาพยนตร์เรื่องแรกภาพยนตร์โรแมนติกคอมเมดี้ I Am Cyborg But That's Okay รับบทหนุ่มสติเฟื่องหน้าใสผู้คิดว่าตัวเองสามารถเรียนแบบความสามารถคนอื่นได้ไร้ขีดจำกัดเกิดตกหลุมรักสาวบ้องข้างห้องในโรงพยาบาลโรคจิตและได้รับกระแสตอบรับเป็นอย่างดีในเดือนมิถุนายน 2007 เรนได้กลับมาจัดคอนเสิร์ตครั้งยิ่งใหญ่ในประเทศไทยใช้ชื่อคอนเสิร์ตว่า Dutch Mill Presents Rain Coming World Tour in Bangkok นอกจากนี้เรนยังมีผลงานอีกมากมายส่วนตัวผมเลยนะครับผมชอบเพลงหนึ่งของเรนมากเลยที่เขาร้องว่า How I'm supposed to much to carry on นั่นมันเซเว่นไม่ใช่เรนเห็นครับผมเอาเป็นว่าท่านสุภาพบุรุษท่านไหนเนี่ยที่มีความชอบส่วนตัวเกี่ยวกับเรนเนี่ยนะครับก็สามารถมาคอมเมนต์ข้างใต้ได้เลยนะครับว่าชอบเรนอย่างไรนะครับอาจจะชอบซิกแพคพี่แกหรือหนังเรื่องนินจาแอสซัสซินนะครับผมก็อย่างไรก็ตามเนี่ยถ้าท่านมีความชื่นชอบเกี่ยวกับเรนหรือไม่ชอบเรนก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยครับวิถีสุภาพบุรุษเพจแรกที่ทำให้คุณเข้าถึงการใช้ชีวิตแบบสุภาพบุรุษอย่างแท้จริงกดไลค์ไว้เลย